สวัสดีครับคลิปนี้ผมมีหลอดไฟเส้นสำหรับสร้างบรรยากาศในห้องต่างๆมารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้สามารถที่จะเอามาติดตั้งเชื่อม Wi-Fi แล้วก็ควบคุมผ่านมือถือได้นะครับมีซีนหลายแบบให้เลือกใช้ตัวนี้มาจากยี่ห้อ Wish นะครับ Wish ก็เป็นยี่ห้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีทั้งปลั๊กไฟหลอดไฟหลายอย่างนะครับเป็น Smart Flex Strip มีฟังก์ชันต่างๆที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ใช้ดีเดี๋ยวผมจะติดให้ชมนะครับตัวนี้เป็น Multi Color Gradient นะครับสามารถที่จะสร้างบรรยากาศทำไฟวิ่งทำโทนสีสร้างซีนต่างๆได้หลายแบบนะครับความสามารถของหลอดไฟรุ่นนี้ก็คือสามารถที่จะควบคุมผ่านแอปบนมือถือได้นะครับแอป Wish Connect นะแล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อกับระบบเนี่ยสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะรับเสียงดนตรีเอาไปเป็นไฟวิ่งไฟกระพริบได้นะครับรวมถึงสามารถสร้าง Space Scene ได้นะครับมาดูกันว่า Space Scene นี้คืออะไรแล้วก็ในกล่องเขาจะมี Accessory มาให้นะครับความยาวที่ให้มาหลอดไฟตัวนี้ก็ยาว5 เมตรนะครับที่ขดอยู่ตรงนู้นนะทั้งหมดเนี่ยผมยังไม่ได้ขยายออกมานะครับจะเป็นกลมๆความยาว5 เมตรนะครับจะมีอะแดปเตอร์ตรงนี้มาให้ด้วยผมลองเปิดให้ชมมาดูข้างกล่องนิดนึงนะครับจะเป็นหลอดไฟที่สามารถควบคุมจากทุกที่ได้เลยผ่านมือถือผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็จะมี Dynamic Light Mode ก็คือโหมดหลายแบบโหมด Dynamic หมายความว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวโหมดสมมุติว่าเราอยู่ในใต้ท้องทะเลสมมุติว่าเราอยู่ในผับหรือปาร์ตี้อย่างเงี้ยครับมีหลายแบบให้เลือกนะเขาจะกระพริบตามจังหวะและเปลี่ยนสีเองตามโหมดตามอารมณ์ของซีนนั้นนะครับออโตเมชันสามารถตั้งค่าได้นะครับแอปก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Google Play และ App Store นะครับลักษณะแอปของเขาก็จะคล้ายๆ Smart Light แต่ไม่ใช่นะเป็นอีกแอปหนึ่งเป็นของยี่ห้อ Wish เองก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้สามารถที่จะมี Wi-Fi Certificate ก็คือเขาเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นั่นเองนะครับบลูทูธก็คือ Bluetooth Edge นะครับเขาจะทำงานอยู่เบื้องหลังของเขาเองนะครับตัวนี้เป็นข้อกำหนดนะครับในการติดตั้งห้ามงอมากกว่า30มิลลิเมตรนะครับให้ใช้คลิปในการหนีบแล้วก็มีน้ำหนักเบารวมถึงจะมีแพทเทิร์นไกด์ไลน์ก็คือวิธีการขดนะครับตัวนี้ก็ลองดูคู่มือนะการใช้งานไม่ยากนะครับการติดตั้งก็ไม่ยากเขาให้อุปกรณ์มาแล้วด้านล่างจะมีข้อมูลของผู้ผลิตนะครับแล้วก็ข้อมูลของกสทช.ว่าผ่านการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับมีมอก.ด้วยซึ่งผมรู้สึกเขาก็ออกแบบมาได้ดีนะสินค้าเขาสวยดีแล้วก็ดูดีมีมาตรฐานนะครับแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการช็อตนะถ้าคุณสังเกตเดี๋ยวผมจะปิดให้ชมนะครับเบื้องต้นหลอดไฟก็จะมาเป็นแบบนี้เลยค่อนข้างดูดีตรงนี้ก็จะอาจจะร้อนนิดหน่อยอุ่นๆนะไม่ใช่ร้อนนะถือว่าโอเคตรงนี้ก็จะไม่มีส่วนที่จะเป็นทองแดงโผล่ออกมานะครับตัวนี้ตอนใช้งานจะอุ่นเล็กน้อยนะครับแล้วก็เขาให้ฉนวนตรงนี้มาเราก็ลากออกมาแล้วก็ขันน็อตเข้ากับผนังนะครับจากนั้นตรงนี้ก็ขดมาเพื่อที่จะเอาคลิปมาต่อตัวนี้มีแจ็คให้นะครับตัวนี้แจ็คเป็นแจ็คเชื่อมนะถ้าเกิดว่าคุณมาเนี่ยคุณจะได้เป็นแบบนี้มาคุณก็เอามาต่อแบบนี้เขาทำออกมาได้ดีมากนะครับจะรู้สึกว่าพอได้มาแบบนี้แล้วเขาทำเป็นส่วนต่อคุณเดินหลอดไฟก่อนจากนั้นค่อยเอาแจ็คมาเสียบกันนะครับแล้วก็ตัวนี้เอาไว้คอนโทรลเขาจะมีความสามารถในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ตัวนี้สามารถกดเปิดปิดได้แต่ปกติแล้วตัวนี้มันอยู่ที่ผนังหรืออยู่ตรงบนหน่อยมันจะกดลำบากนะครับก็ไม่ต้องไปสนใจติดไว้ที่ผนังถ้าเกิดต้องการปิดแมนนวลเข้ามากดนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่มากับเขานะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็สายไม่ค่อยยาวเท่าไหร่สายยาวประมาณ2 เมตรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ Wish LED driver นะครับจ่ายไฟที่24โวลต์0.83 แอมป์หรือประมาณ20 วัตต์ก็เทียบเท่ากับหลอดไฟ20 วัตต์นะครับตัวนี้ก็เสียบไฟบ้าน220โวลต์ได้เลยนะครับอะแดปเตอร์ก็จะอุ่นๆเขามีคู่มือมาให้คู่มือก็จะมาลักษณะนี้วิธีการติดคลิปวิธีการขันน็อตแล้วก็จะเป็นการประกอบนะครับการเชื่อมต่ออย่างที่ผมทำเมื่อกี้ก็ไม่ยากเขามีสแกน QR Code เพื่อโหลดแอปได้เลยจริงๆผลโหลดแอปมาแล้วแหละนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ง่ายตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลสินค้านะครับแล้วมีอีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวนี้จะเป็นไกด์ไลน์ในการขดนะครับเขาบอกว่าแนะนำให้ขดเป็นรูปทรงนี้หรือไม่ก็ทรงนี้แบบตรงนี้เขาจะเป็นแพทเทิร์นมาให้อยู่แล้วเขาจะส่องสว่างได้สวยกว่าที่คุณติดเฉยๆที่คุณติดเป็นแนวเส้นตรงนะครับก็ลองทำตามเขาดูลองวางที่พื้นก่อนนะแล้วดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับจริงๆก็ผมไม่ได้ซีเรียสผมจะติดธรรมดาขอบผนัง
บริเวณใต้เพดานเท่านั้นเองนะครับก็เอาง่ายไว้ก่อนในกล่องเขามีชุดอ็อกเซสซอรี่มาให้หรือว่าชุดเครื่องมือนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคลิปคันน็อตติดกับผนังแล้วก็เอาไฟเส้นมาแย่เข้าไปได้เลยนะเพื่อขดก็ประมาณนี้อันนี้เป็นคลิปทั้งหมดทั้งห่อเลยนะครับอีกห่อหนึ่งก็จะเป็นน็อตกับพุกครับตัวนี้ก็สามารถเจาะปูนแล้วก็ขันน็อตได้เลยนะครับหรือถ้าเป็นไม้เนี่ยก็ง่ายหน่อยก็ขันไปเฉยๆนี่แหละนะครับแล้วก็มีกาว2 หน้ามาให้ถ้าเกิดคุณไม่อยากเจาะคุณก็ใช้กาว2 หน้าติดที่ตัวคลิปแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นกาว 3M นะเข้าใจว่าเป็นอย่างดีด้วยนะครับดูสวยดูมาตรฐานงานดูเนียบนะก็แนวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อให้ชมตัวหลอดไฟก็มาเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ผมจะเชื่อมต่อนะครับแบบนี้นะเราก็เอาแจ็คมาเสียบกันสวมเข้าไปก็จะเป็น3 รูนะครับก็สวมเข้าไปดันแน่นๆหน่อยเนี่ยได้แล้วนะครับหลอดไฟเชื่อมต่อแล้วก็อะแดปเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะเอามาเสียบไฟเพื่อทดลองให้ดูเปิดไฟครับมาแล้วจริงๆเขาสวยมากเลยนะเนี่ยเขาจะเป็นไฟแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะวิ่งเปลี่ยนสีตามแพทเทิร์นที่คุณเลือกนะถือว่าสวยมากๆนะครับเขาจะหนาแค่นี้เดี๋ยวมาดูตอนที่ติดจริงๆนะครับในการใช้งานก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยทั้ง2 แพลตฟอร์มนะครับเป็นแอป Wish Connect ซึ่งตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วพอดาวน์โหลดมาเขาจะเป็นชื่อ Wish V2 แบบนี้นะครับจริงๆก็แอปเดียวกันดูลักษณะหน้าตาผมสมัครแล้วก็เปิดเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ผมมีอยู่2 ห้องก็คือเป็นห้อง Living Room แล้วก็ห้อง Bedroom ห้อง Bedroom เปิดไฟหมดแล้วเปิดทั้งห้องก็ได้หรือจะเปิดบางส่วนก็ได้นะครับพอเข้ามาก็จะเห็น Bedroom Lamp นะครับหรือผมมีอีกอันนึงผมมี Living Room เป็น Smart Plug นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นด้านนอกสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่คือปิดเขาจะ dimming ปิดนะเปิดนะครับพอเปิดมาเขาก็จะเป็น Scene Default เป็นรูปทรงนี้นะครับเราสามารถตั้งค่าต่างๆได้ตั้งเป็นวอร์มแบบนี้ก็ได้นะครับสีอุ่นนะร้อนๆหน่อยนะครับแล้วก็เป็น Daylight แสงขาวเป็นโคซี่ออกแบบร้อนๆนะครับแล้วเป็นโรแมนต์เป็นรู้สึกว่าเป็นสีชมพูนะครับแบบนี้เลยแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกลักษณะสีต่างๆเป็นสีขาวทั่วไปเป็นสีอะลามก็ได้เนี่ยเป็นกระพริบก็ได้นะครับกระพริบแจ้งเตือนนะครับแล้วก็โรแมนต์นะครับรวมถึงสโนว์นะครับก็คือเป็นลักษณะของหิมะเขาก็จะแสงขาวพอเห็นแล้วจะรู้สึกเย็นมากๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ซีนที่คุณชอบนะมีซีนฮาโลวีนด้วยออกเป็นเหลืองๆนะครับมีหลายซีนนะรูปแบบเพียบเลยเป็นโซนออกเป็นป่าก็ได้นะครับเป็นฟอเรสต์อย่างนี้ก็ได้เนี่ยก็จะออกเป็นเขียวๆนะครับผมชอบสโนวี่แล้วก็อื่นๆรวมทั้งจุดนี้น่าสนใจเบสไทม์ก็คือก่อนนอนปรับสีนี้ทำให้เรามีโอกาสหลับง่ายขึ้นสุนทรียภาพรู้สึกใจเย็นนะครับแล้วก็มีเวกอัพครับเป็นซีนตื่นนะครับเขาจะขึ้นเป็นสีแดงๆให้ตื่นให้ตาสว่างอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นซีนต่างๆที่เขาให้มาจริงๆมีมากกว่านี้นะลักษณะต่างๆเดี๋ยวผมแนะนำอีกทีวิธีใช้งานอย่างละเอียดคลิปนี้ก็เอามาติดแล้วก็เอามาให้ชมเบื้องต้นนะเผื่อเป็นทางเลือกหลายคนที่กำลังมองหาอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเขาออกแบบไม่ได้ดีมากแล้วก็ได้มาตรฐานมอก.ไทยแล้วด้วยนะครับรู้สึกว่าคุณภาพมากๆกับชิ้นส่วนต่างๆที่เขาให้มาตัวนี้สามารถที่จะควบคุมผ่านแอปได้ง่ายๆนะครับทั้งแอปเนี่ยมีลักษณะการเชื่อมต่อหลายอย่างมีออโตเมชันด้วยนะสามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อย่างอื่นของยี่ห้อ Wish ได้พวกปลั๊กไฟพวกmotion sensor หรืออุปกรณ์อื่นๆถ้าเป็นยี่ห้อ Wish เขาสามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับต้องลองดูเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะลองทำเชื่อมต่อกับ Smart Life ก่อนเผื่อใครมียี่ห้อ Smart Life ว่ามันเชื่อมต่อกันได้ไหมแต่คลิปนี้เอามารีวิวชมนะครับแล้วก็เอามาติดตั้งให้ชมเผื่อเป็นทางเลือกหลายๆคนที่อาจจะมองหาหลอดไฟเส้นแบบนี้ก็ Wish ก็น่าสนใจนะครับราคาไม่แพงด้วยผมใช้วิธีเดินตามชอบนะครับเนื่องจากว่าตอนแรกก็ต้องการที่จะเดินไว้ขอบด้านบนนะแต่ก็มีการหักวนลงมาด้านล่างเท่านี้นะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของคุณเลยนะว่าต้องการแบบไหนเขามีแพทเทิร์นให้แต่จริงๆเราไม่ต้องตามแพทเทิร์นก็ได้เขาก็จะส่องสว่างได้เหมือนกันนะครับผมก็เอาแบบนี้เลยในแอปมีหลายสไตล์ให้เลือกนะครับพอเราเปิดแอปขึ้นมาก็จะเห็นเป็นแบบนี้จริงๆแล้วข้างนอกเนี่ยครับเราสามารถที่จะเปิดทั้งหมดก็ได้มีหลายอุปกรณ์ในนี้ก็ได้นะครับผมจะเข้ามาข้างในซึ่งเป็น Bedroom Lamp นะครับกดเข้ามาเรื่อยๆจะสามารถเลือก
ซีนต่างๆได้สีต่างๆได้อย่างข้างนอกตรงนี้ก็จะมีหลายโทนนะครับโทนวอร์มก็ได้นะครับก็จะเป็นเข้มๆอุ่นๆนะครับจะเป็นเดย์ไลท์ก็ได้เดย์ไลท์ก็จะแสงขาวเลยนะครับตรงนี้นะแล้วก็โคซี่ก็ได้นะครับโคซี่ก็จะออกแดงๆแล้วก็เป็นโรแมนต์ก็ได้ครับโรแมนต์ก็จะเป็นออกสีชมพูหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าด้านในเข้ามาที่เบดรูมแลมป์ก็จะมีให้เลือกเป็นแสงขาวนะครับเราสามารถเลือกเป็นแสงขาวได้นะครับตรงนี้เป็นแสงขาวเป็นโกลเด้นไวท์นะครับแล้วก็เป็นอะลามก็มีนะครับถ้าเราเลือกอะลามเขาก็จะเป็นกระพริบแบบนี้นะครับแบบนี้เหมือนขอความช่วยเหลือครับแล้วก็จะเป็นไฟเพลสสถานที่ไฟไหม้เป็นฟอลหรือว่าออทัมก็ได้นะครับตัวนี้เป็นคลับตัวนี้จะเป็นสีต่างๆนะครับจะเป็นสีที่เราเลือกได้อยู่ข้างล่างตรงนี้ Color นะครับจะเป็นไดนามิกด้วยนะอย่างตรงนี้ Sunset นะครับเขาก็จะวิ่งเป็นไฟเคลื่อนที่นะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นปาร์ตี้เนี่ยปาร์ตี้ก็จะสว่างนะครับแล้วก็จะมีวิ่งเนี่ยวิ่งไปสลับสีไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กรณีที่เป็นสปริงครับสปริงฤดูใบไม้ผลินะครับก็จะสว่างสดใสซัมเมอร์ก็จะออกโทนร้อนหน่อยฟอเรสต์ก็จะเป็นสีเขียวเน้นเขียวนะครับดูผ่านจอมือถืออาจจะเห็นไม่ชัดนะเนื่องจากว่าค่อนข้างสว่างแล้วกล้องถ่ายออกมาจะเป็นสีโทนใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับถ้าเป็นจังเกิลก็จะเป็นเขียวเนี่ยจังเกิลเขียวแล้วมีวิ่งนิดหน่อยเปลี่ยนสีได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นโมโจเป็นผลไม้น่ากินครับโมจิโต้นะครับตัวนี้แล้วก็โอเชียนจะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะครับส่องสว่างเลยนะแล้วก็คริสต์มาสก็จะเน้นแดงเขียวนะครับวนสลับกันไปวิ่งสังเกตดูวิ่งนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นฮาโลวีนเหลืองนะครับแล้วก็สโนว์ครับสโนว์นี่จะเป็นสีฟ้าสวยเลยนะครับคุณสามารถปรับสีฟ้าแล้วก็สว่างเท่าไหร่ก็ได้สว่างลดลงก็ได้นะครับนี่สีฟ้าแบบสว่างน้อยๆนะครับจะรู้สึกว่าหนาวในห้องนะยิ่งเปิดแอร์เย็นๆเนี่ยจะรู้สึกเย็นเลยครับตอนนี้ต้องห่มผ้าแล้วนะครับแล้วก็ถัดมาสปีดครับสปีดเราสามารถให้วิ่งเร็วได้นะเป็นสีฟ้าแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะครับอาจจะเห็นไม่ชัดผมจะเป็นคริสต์มาสแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นเนี่ยครับก็จะปุ๊บปั๊บแบบนี้วิ่งเร็วขึ้นสปีดเลือกได้นะครับมีหลายโทนให้เลือกนะครับอย่างข้างล่างตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสแตติกนะครับก็จะเป็นสีต่างๆให้เลือกถ้าเกิดเป็นไดนามิกก็จะเป็นโหมดต่างๆโทนต่างๆให้เลือกเหมือนเมื่อสักครู่ที่ผมแจ้งไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็น Color ก็จะเป็นสีให้เลือกตามชอบเลยนะครับถือว่าเยี่ยมครับมีรูปแบบให้เลือกหลากหลายนะครับปรับแสงสว่างก็ได้ปรับสปีดก็ได้ไอเดียดีครับราคาไม่แพงสามารถซื้อมาเพิ่มบรรยากาศเพิ่มสุนทรียภาพก่อนนอนเปิดให้เคลิ้มเปิดให้รู้สึกว่าเย็นสบายทำให้รู้สึกสงบก่อนนอนได้ค่อนข้างดีมากนะครับตัวนี้ก็แนะนำเลยเขาออกแบบไม่ได้ดีปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับเท่าที่สัมผัสเองรู้สึกว่าตอนที่ผมติดตั้งเนี่ยเขาออกแบบมาได้ปลอดภัยดีนะตัวบริเวณหลอดไฟก็นุ่มๆนะครับยืดหยุ่นได้ดีติดง่ายแล้วก็สามารถติดกับเฟอร์นิเจอร์ได้หลายรูปแบบนะครับติดกับกระจกก็ได้ติดกับผนังกระเบื้องก็ได้ผมติดกับไม้กาว2 หน้า 3M เนี่ยออกแบบมาได้ดีครับรู้สึกแข็งแรงมากเนี่ยอย่างที่ผมเห็นเนี่ยผมติดกาวนะผมไม่ได้ขันน็อตนะถือว่าเยี่ยมครับเอาสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถกดตามคลิปเข้าไปอ่านคอมเมนต์ดูคอมเมนต์ก่อนดูรายละเอียดก่อนค่อยสั่งซื้อค่อยตัดสินใจนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ